ได้ยินแล้วเพราะอะไรเพราะว่าญาติโยมเลี้ยงหลวงพ่อให้มีชีวิตใครไปดูถูกว่าอาหารมื้อหนึ่งนี่มันไม่สำคัญคนจะเป็นจะตายก็อาหารมื้อหนึ่งนี่แหละแต่ว่าวันนี้ท่านทั้งหลายก็มาถวายอาหารให้หลวงพ่อมีชีวิตนี่คือหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาที่จะช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาหลวงพ่อก็มีหน้าที่ฉันเสร็จแล้วก็ไม่ฉันเปล่าๆแล้วก็ยังมีธรรมโอสถให้กับพวกท่านทั้งหลายด้วยแล้วธรรมโอสถที่ออกไปจากปากของหลวงพ่อนั้นเขาเรียกว่าออกไปจากจิตใจที่เกิดเป็นเรียกว่าจิตใจที่มีศีลธรรมคำว่าจิตใจที่มีศีลธรรมนั่นคือไม่ลำเอียงไม่แต่ช่างเนี่ยมันจะอยู่เสมอเพราะว่าการที่จะมีความสุขได้ตาช่างต้องเสมอถ้าจะตาช่างมันต่ำลงข้างหนึ่งเมื่อไหร่แล้วก็ไม่ได้เรื่องแล้วเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรานึกพุทโธซะพอเวลาที่เรานึกพุทโธแล้วนี่ตาช่างมันจะเริ่มเที่ยงไม่หย่อนไปข้างนี้ไม่หย่อนไปข้างนี้ก็เริ่มเที่ยงพอเริ่มเที่ยงแล้วก็เริ่มเห็นธรรมนี่เป็นอันดับสองถ้าจิตไม่เที่ยงนี่เห็นธรรมไม่ได้เห็นธรรมเข้าตัวเองหมดเข้าตัวเองข้อที่หนึ่งคืออะไรนอนไม่ธรรมดานอนแทนที่จะนั่งสมาธิแทนที่จะพุทโธแทนที่จะเอากำไรนอนสงบมันก็เลยไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นที่หลวงพ่อพูดอยู่ตลอดเวลาว่าเราต้องเป็นสมาธิเพราะว่า ถ้าสมาธิเกิดขึ้นแล้วสติก็ตามมากระดาษคนทำฟันให้หลวงพ่อนี่ฟันมันหายไปซี่หรือไงไม่รู้น้ำลายมันไหลออกตลอด เมื่อนึกพุทโธพุทโธนี่ถ้าจะแปลพุทโธก็แปลว่าความตรัสรู้ความเห็นความจริงความตรัสรู้ความรู้แล้วนั่นก็เรียกว่าพุทโธทีนี้เมื่อจิตของเราไม่ไปทางนี้นึกถึงไม่ไปทางนี้นึกถึงพุทโธเมื่อไรก็เมื่อนั้นจิตจะเป็นกลางทันทีพอจิตเป็นกลางแล้วอะไรเกิดขึ้นพอจิตเป็นกลางแล้วก็พลังจิตนี่มันจะเกิดขึ้นมาเองเหมือนกันกับท่านทั้งหลายรับประทานอาหารนะคุณรับประทานมันจะหมูไก่เป็ดปลาผักน้ำพริกอะไรก็ว่ากันไปขอให้รับประทานเข้าไปพอรับประทานเข้าไปแล้วนี่มันจะมีชีวิตทันทีถ้าไม่รับประทานเข้าไปนี่เกียมตายแล้วรับประทานเข้าไปก็เจอแต่ต้องรับประทานให้ถูกต้องคำว่าให้ถูกต้องนี่ต้องรับประทานทางปาก
อย่าไปรับประทานทางจมูกเป็นเด็ดขาดถ้าจะทานไม่ได้มันไม่เข้าใส่ทางหูก็ไม่ได้ไม่เข้าแต่ใส่ทางปากอร่อยไปเลยแล้วก็อะไรเกิดขึ้นชีวิตเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นท่านทั้งกล่าวว่าเมื่อมีสมาธิก็มีสติเมื่อมีสติก็มีปัญญาอันนี้หลวงพ่อจะย้ำให้ญาติโยมทั้งหลายจำเอาไว้สอนลูกสอนหลานต่อไปมันจะได้รู้คุณว่าสมาธิเนี่ยมันมีคุณประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติยังไงเพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงได้ตั้งศูนย์สมาธิขึ้นเพื่อให้พวกเราได้ทำสมาธิกันทุกคนไม่ต้องการอะไรไม่ได้ต้องการร่ำรวยไม่ได้ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์ต้องการให้โยมเนี่ยได้สิ่งที่ดีติดตนตามตัวเราไปในประพเบื้องหน้าเมื่อเรานึกพุทโธเนี่ยนึกว่ามันเป็นของขี้ไก่อะไรมันเป็นของไม่มีประโยชน์หรือคิดได้ก็ไม่มีอะไรอันนั้นเป็นความคิดที่ผิดความเมื่อพุทโธเกิดขึ้นแล้วไม่ว่าจะกรณีใดถ้าพุทโธเกิดขึ้นในใจก็เริ่มใจจะเที่ยงพอเริ่มใจจะเที่ยงแล้วก็เป็นสมาธิแล้วก็ผลิตพลังจิตพอผลิตพลังจิตมันจะไม่เราจะไม่ต้องทำอะไรเพียงแต่นึกพุทโธแล้วก็พุทโธนี้จะเข้าไปในใจของเราแล้วก็สลายตัวออกไปเป็นพลังจิตเหมือนกันก็เรารับประทานอาหารเนี่ยใส่เข้าไปข้าวไปเถอะมันต้องไม่คิดเรื่องนั้นวิตามินเอวิตามินบีวิตามินซีไม่ต้องไปคิดขอให้รับประทานอย่างเดียวแล้วมันไปเป็นวิตามินเอก็ไปได้วิตามินซีก็ไปได้วิตามินบีก็ไปได้หลวงพ่อรู้แต่วิตามินซีทำไมถึงรู้แต่วิตามินซีเพราะหมอเขาบอกว่าถ้าใครรับประทานวิตามินซีแล้วคนนั้นจะสวยงามเลยนึกเอาไว้ให้โยมว่าวิตามินซีนี่มันสำคัญวิตามินซีที่นี่ก็เปรียบด้วยเมื่อเวลาเรานึกพุทโธแล้วเนี่ยของอื่นมันจะหายแล้วถ้าเราไม่นึกพุทโธนี่คิดแล้วคิดอีกคิดไปคิดมาเสียโรคเส้นประสาทหมดแต่ทีนี้ถ้ามีพุทโธแล้วเนี่ยพุทโธอันเดียวเนี่ยพอเป็นพุทโธปั๊บนี่มันจะนิ่งพอนิ่งปั๊บนี่วิตามินซีมาแล้วเราจะเห็นได้อย่างไรในเมื่อคนที่ทำจิตเนี่ยให้สงบโดยการนึกพุทโธเนี่ยหลังจากสงบนี้แล้วเนี่ยจิตมันจะไปเป็นฌานดีเพราะไอ้ฌานที่เกิดขึ้นน่ะเราจะรู้สึกได้ยังไงรู้สึกได้ว่าเบาตัวเหมือนกับเราตัวลอยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นฌานมันเป็นขึ้นมาแล้วมันจะเป็นขึ้นมาไม่นานหรอกบางทีมันก็เป็น5 นาทีไม่ถึงนาทีถ้ามันเป็นขึ้นมาแล้วก็เราให้รู้ว่าเรามีฌานเกิดขึ้นกับเราแล้วเราจะต้องตามหาว่าฌานอันนี้มันเกิดขึ้นมากับเราได้ยังไงเราจะต้องไปนึกพุทโธเราจะต้องไปทำอะไรดีๆสักอย่างนึงเหมือนกันครับถ้าว่าเมื่อเราหิวเนี่ยอะไรมันเกิดขึ้นหลวงพ่อก็เพิ่งรู้ในตัวเองเนี่ยว่าไอ้เวลามันหิวเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ากรดเหมือนกับน้ำกรดอย่างเงี้ยมันหิวมันก็ไปที่ลำไส้
เราจะได้ยินเสียงลำไส้เราร้องเจ้าแจ๊ะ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 นั่นแหละไอ้ที่มันเป็นเช่นนั้นเนี่ยเพราะว่าไอ้ความหิวของคนเนี่ยแล้วก็มันเป็นน้ำกรดมันเป็นน้ำกรดที่จะมาย่อยอาหารทีนี้พระที่ท่านเคร่งไปหน่อยก็ได้รับการเตือนว่าอย่าให้มันหิวถ้าหิวแล้วจะเป็นโรคกระเพาะทุกคนนะไม่เว้นคนนั้นจะเป็นคนธรรมดาหรือจะเป็นอริยบุคคลร่างกายนี่มันไม่ใช่ตัวตนอยู่แล้วเราคิดว่าเราเป็นตัวตนมันไม่ใช่มันเป็นของที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแก่ลงไปตายลงไปอย่างนี้แต่ในเมื่อเวลาที่อาหารลงไปในกระเพาะแล้วเนี่ยมันก็ไปดับไอ้กรดอันนี้ไม่ให้เราต้องเป็นมะเร็งไม่ต้องให้เราไปเป็นโรคลำไส้อะไรนี้เพราะฉะนั้นแต่ก่อนหลวงพ่อไม่เคยมานั่งอย่างนี้หรอกหลวงพ่อจะต้องไปบิณฑบาตแล้วก็มาฉันในบาตรทีนี้ต่อมาภายหลังเนี่ยเวลาไปบิณฑบาตเนี่ยมันเป็นเวลาที่น้ำกรดมันออกมาจากมาที่ลำไส้พอมาที่ลำไส้แล้วทีนี้มันก็จะไปเป็นโรคลำไส้หมอเขาก็แนะนำว่าให้ฉันอะไรสักคนก็เลยมาฉันให้ตามแบบก็อยู่ไม่ได้96 ปีอย่างนี้เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบให้เข้าใจว่าการนึกพุทโธนี่เป็นอาหารพิเศษคนจะได้ไปนึกว่าโอ้นึกพุทโธนึกไปอย่างนั้นแล้วแต่เพราะว่าเรานึกพุทโธปั๊บเนี่ยอารมณ์ที่มันเกาะอยู่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกันแค่ตัวโรคมันเกาะเป็นตุ่มอยู่อันนี้จะต้องทำลายด้วยยาเพราะตัวนี้แล้วทีนี้เมื่อมันมีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นเราก็ทำลายด้วยสมาธิพอทำลายด้วยสมาธิแล้วมันก็นึกได้ว่าเราไม่ต้องทำบาปต่อจากที่เราเกิดโมโหขึ้นคนเราพอเกิดโมโหขึ้นเขาว่าไอ้โมโหเนี่ยส่วนการสำคัญฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็ตัวโมโหเนี่ยฆ่าลูกฆ่าเต้าก็ตัวโมโหเนี่ยฆ่าแฟนฆ่าไม่แฟนก็ตัวโมโหเนี่ยพอมันขึ้นมาแล้วมันหน้ามืดทำอะไรไม่ได้เพราะว่าอารมณ์มันมืดเกินไปแต่คนที่เคยนึกพุทโธมาแล้วเนี่ยพุทโธเนี่ยไปทำให้ไอ้ที่มันเป็นกิเลสพวกนี้หลุดออกไปแต่มันก็หลุดชั่วคราวแล้วเราก็ทำใหม่แต่ถ้าว่าไม่หลุดนี่มันจะพอกเป็นดินพอกหางหมูไปแล้วก็มาเข้าถ้าเราจะรู้สึกว่าคนที่เขาต่อสู้กันเนี่ยไม่รู้จะต่อสู้กันวิธีไหนก็แล้วแต่ถ้าฝ่ายไหนโมโหแล้วแพ้ทุกทีถ้าฝ่ายไหนไม่โมโหมีสมาธิแล้วก็ชนะทุกทีบางทีไม่ได้เก่งเท่าไรหรอกแต่มันดับโมโหได้มันก็ไปชนะเขาเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงว่าให้ชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธให้ชนะความตนีด้วยการให้อย่างนี้คนโกรธนี่เขาโกรธปึ้งปังเขาเป็นไฟเราก็เป็นน้ำซะในที่สุดมันก็ไม่ลุกลามทีนี้พอที่หากว่าคุณเป็นไฟฉันก็เป็นไฟสักคราวนี้ละบรรลัยเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นในความโกรธนี่มันเป็นตัวการที่มีความสำคัญหลวงพ่อไปที่ภาคอีสานเมืองอุบลนะไปเห็นที่เขายกเจดีย์เล็กๆ
ความจริงมันก็แค่ท่วมหัวนะเจดีย์นั่นนะเราไปยืนอย่างนี้ก็แค่ท่วมหัวนิดเดียวไม่ได้ใหญ่หรอกเขาเรียกว่าเจดีย์กล่องข้าวน้อยกล่องข้าวนี่ก็คือกระติบที่เขาใส่ข้าวเหนียวเขาเรียกว่ากล่องข้าวกล่องข้าวน้อยวันหนึ่งลูกชายเนี่ยไปไถนาแม่ก็นอนเผลอไปเลยตื่นสายกว่าจะนึ่งข้าวกว่าจะอะไรมันก็สายสิเนี่ยพอสายแล้วก็รีบนะไม่ใช่นะรีบวิ่งเอาข้าวไปให้ลูกชายไปที่ไหนได้ลูกชายตาเขียวแล้วมึงตายแน่มึงตายแน่แล้วก็เลยฆ่าแม่ซะเลยแม่ก็ตายไปตัวก็ร้องไห้ว่าทำไมถึงได้ทำไปได้มันหน้ามืดมันเป็นอย่างนี้แล้วทีนี้แกก็เลยไม่มีอะไรที่จะทดแทนบุญคุณพ่อแม่ก็เลยยกเจดีย์ไว้เขาเรียกว่าเจดีย์ของเขาน้อยเพราะฉะนั้นไอ้ที่จะระงับโทสะได้นี่ก็คือสมาธิเพราะมันเป็นสมาธิแล้วมันจะเย็นมันเป็นอย่างนั้นหลวงพ่อมีคนหนึ่งต้องไม่ออกชื่อก็เป็นคนก็แล้วกันแล้วเขาก็มีภรรยาปากจัดไปวันไหนไม่ได้ด่านี่มันไม่สบายใจแล้วต้องได้ด่าทุกวันทีนี้มันก็มาหาหลวงพ่อว่าแล้วผมจะแก้ยังไงแกไม่ต้องแก้ยากพอเห็นหน้าเมียแล้วก็บอกว่าพุทโธพุทโธเขาได้อีกพุทโธเขาได้อีกพุทโธกลับขึ้นไปยังไม่ได้ขึ้นกระไดเรามาถึงหัวกระไดโดนแล้วไอ้หมาไอ้ผีไอ้บ้าไอ้บ้าอะไรมันมาด่าไม่ใช่ก็บอกพุทโธแล้วมึงทำไมไม่ด่าพุทโธแล้วมึงทำไมเฉยพุทโธพุทโธไปพุทโธมามึงจะว่าพุทโธทำไมเขาก็ทำตามที่หลวงพ่อแนะนำบอกว่าถ้ามันด่ามาไม่ว่าด่าอะไรพุทโธเรื่อยไปเพราะว่าพุทโธนี่เป็นผู้ตรัสรู้เพราะฉะนั้นมึงด่าพุทโธมึงด่าพระพุทธเจ้ามึงแน่นอนตกมาแล้วตั้งแต่มันเป็นต้นไปมันไม่ด่าเลยมันกลัวพุทโธแล้วผู้ชายคนนั้นก็มารายงานหลวงพ่อบอกว่าสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นที่เราพากันสนใจในการเรื่องของสมาธินี่มันเป็นการที่ถูกต้องที่สุดถูกต้องจริงๆขอให้พวกเราจงพากันรู้ว่าพระพุทธศาสนาเป็นประโยชน์ต่อชาวโลกตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วก็บรรพบุรุษของเราได้รักษาพระพุทธศาสนามาให้เราจนถึงป่านนี้เราก็จงรักษาพระพุทธศาสนาต่อไปด้วยการเพิ่มศีลสมาธิปัญญาให้สมบูรณ์ก็ถือว่าเราจะมีความสุขทั้งชาตินี้และชาติหน้าความสุขก็มีทั้งชาตินี้และชาติหน้าเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเรานึกพุทโธเนี่ยจิตมันจะเป็นหนึ่งพอเป็นหนึ่งแล้วนี่มันจะผลิตพลังจิตนี่มันจะนอนเรื่องอยู่ที่สุดจิตของเราเนี่ยถ้าหากว่าทำทีหนึ่งได้สองทำที่สองได้สี่ทำสี่ได้แปดมันจะรวมตัวของมันแล้วก็ไม่สูญสลายตัวติดตัวสมตนลงไปตลอดนี่เรียกว่าอาศัยบุญพระพุทธศาสนาสวัสดี